ก็หมอดูเอาไว้ให้เขางอเองดีกว่ามันเวลาเขาวันนี้เขาดัดเองดีกว่ามันจะได้เขาจะได้รู้ระยะของเขาเผื่อมันไม่แน่นอนด้วยดีนะเนี่ยมันเป็นสายที่เขาให้